ม่ครับเบรกนี้นะฮะปากท้องต้องรู้ในวันนี้นะครับมีแม่ค้าคนสวยน้องพลอยใสมาชงน้ำชงในรายการแถมชงเร็วมากๆด้วยนะคะ ติดตามได้ในปากท้องต้องรู้ดูแล้วรู้นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะแล้วที่น่ารักเป็นหัวด้านนะจำลูกค้าได้หมดเอาใจใส่แซ่บแบบพี่พ่อของแม่บ้างนะคะงั้น这个多少钱啊？สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้พลอยใสก็จะไปออกรายการทีวีนะคะ โอ้โหตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการนะคะไปเร็วๆสายแล้วเดี๋ยวลองดูก็ได้ค่ะเดี๋ยวมีคนช่วยลูกมีคนช่วย3 ปีแล้วมันใช้ได้นานลูกโตในของพี่ตุ๋ยก็มีคนก็มันก็เริ่มขายกันเยอะไงแม่ไม่ค่อยจะหรอกพี่นายอย่าลืมนะติดผมอยู่นะทำเองทุกอย่างเลยหนูตั้งแต่แบบจัดร้านไปน้ำไปซื้อของนู่นนี่นั่นหนูก็เล่ากิจวัตรประจำวันของพี่ตุ๋ยเช้ามาก็บอกไปเลยแล้วมีขนมแกงร้านอยู่ด้วยก็พูดแต่ว่าหนูสนุกได้นะแล้วก็มันลดสัญญาณมาจาก น้องแป้งจะถามว่า นี่แหละ ทำไมถึงถ่ายแค่วันละ3 ชั่วโมงหนูก็เล่าให้เธอดูฝึกดิ เดี๋ยวก็รู้ อุ้ยฟิล์มไม่ใช่แบบนี้ ใช่ไหมถูกตรงไหน เดี๋ยวนะมันไม่สวย เดี๋ยวสิเอามาอ๋อน้องๆนะเราไม่อยากซื้อมาน้องไม่ได้วางไหนตัว อ่ะพี่วางเลย นายยัดเข้าไปหรือเปล่า จะกินอะไรก็สั่งไปไม่เหมือนนะโซ่ไม่พูดมาอยู่เลยมันก็พูดครับทั้งวันเลยผมว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีได้เสิร์ฟอะไร เสิร์ฟอะไรอ่ะ มีเสิร์ฟอะไรไหม เฮ้ย น้ำมันน้อย ทายเดี๋ยวจะ นะครับคนที่สั่งน้ำบ๊วยครับด่าได้เลย ใคร ปลดล็อกกันไป ใครสั่งมาเอาให้สั่งน้ำไว้ ไอ้แบงค์ต้องกี่รอบพากลับไป แม่ร้องอุ้ยเลยโถ ปกติแบบไม่ได้ต้องช้าอะไรมากนะไปฝากขอพี่เอกับน้องแป้งมาถ่ายรูปไหนของโมก่อนค่ะรูปนึงนะคะพี่เอพี่แป้งนะคะพี่เอบอกว่าน้ำชงพลอยใส่หนูก็หนูใส่ไว้เลยลูกแล้วเดี๋ยวเหมือนแบบกำลัง โอ้ยที่ไม่ใส่พี่กินนะ พี่เออันนี้กินได้ ได้ครับ ชงเมื่อกี้ให้ถ่าย กินจะกินแล้วก็เรียก ถ่ายรูป ก็ทำชา ถ่ายรู เรื่ ป อง ก่อน นี้นะ ค่ะถ่าย ลอง เป็นแม่ค้าคนแรกที่ลูกค้าของหนูน่ารักดีอ่ะเก่งจัง เปิดที่พี่เอเดี่ยวนะพี่เอเชิญด้านข้างได้ไหม
เสียง เอาแล้วใช่ ไม่ ไหม ไม่ไปกำลังว่า หายใจเข้าลึกๆใจเย็น เขาแบบว่าต้อนรับน้องพลอยเปิดแล้วก็ให้น้องสิบค่ะ เดี๋ยวกินบีบ ใช่ใช่เดี๋ยวอันนี้เช็คเฉยๆเดี๋ยวเราซูมเข้าไป กล้องหัวทิ่มแล้ว เขาก็หวาน คือ สอง ถ้า ร้อย ลิ ลูก มิตที่ไหนเท่านั้นเลยอ่ะชอบกิน นี่คุณแล้วที่ทึ่งไปกว่านั้นนะไอ้แม่ค้าคนสวยของเราเนี่ยยังไงรู้ป่ะพ่อแม่พี่น้องเคยเป็นอาชีพนี้มาก่อนไหม ไม่เคย มันไม่ง่ายนะ อ้าวแล้วอย่างนี้คือ มันเป็นกาแฟโบราณแล้วนะ เราก็ไม่ได้มีความรู้ด้านการชงอะไรอย่างนี้มาก่อนเนอะไม่รู้เลย ที่บอกว่าอยากเปิดเปิด มีแค่สอง ชี้ช่วยโทรมาแบบพลอยสายอยากเปิดร้านไหมอ้าวอยากเปิด เนี่ยหัดนานไหม นานค่ะก็คือแบบชาก็คือแบบว่าลองเทสหลายตัวมากว่าต้องใช้ชาอะไรดีแบบไหนมันถึงไม่ขมแบบไหนจะหอมอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้แบบเราเทสเองหรือว่าเราให้ลูกค้าอ๋อแล้ว ลู เขา กค้ามาอีกวันหนึ่งเขาก็มาซื้อแล้วก็จะบอกว่าอุ้ยอันนี้หวานเกินไปวันนี้ชาขมเกินไปอะไรอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนเพื่อที่จะแบบให้ลูกค้าแบบติดใจบางทีญาติสมก็ทานไม่หวานนะคะ อืม วันแรกหนูก็ใส่1 ช้อนโต๊ะไปเลยนะ ชมไปด้วยชมไปด้วยนี่เขาน่ารักมากเลยนะ ลูกค้ามีเหมือนแบบมีของไปครบอ่ะ ค่ะ แต่ฉันยังทำงานไม่เป็นอ่ะสอนฉันหน่อย ลูกค้าก็ไปก็ยืนสอนว่าโชดใส่ได้นี่เลยจนมาได้สูตรที่มันลงตัวหมดเลยในตอนนี้นะคุณ 3 ชั่วโมงทุกวันหนูไม่มีวันหยุดเลย หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ อยู่เสาร์อาทิตย์นะครับมาขายจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ตั้งแต่ 6 โมงไปจนถึง 10 โมงอ่ะคุณไปรอได้เลยนะครับ ตรงไหนนะพลอย อยู่ที่สุขุมวิท 21 ซอย 1 ค่ะ อยู่หน้าร้านปิงหูฉลาม ตรงนั้นหาง่ายนะครับบริย่านเนาะ นี่ไงล้นรถไปเลยจ้า ลูกค้าได้หมดเลยนะลูกค้าคนนี้มาคือแบบนี้พลอยใส่จ๋าฝากร้านหน่อย ได้เลยค่ะร้านเปิดสายอยู่ที่อโศกนะคะ สุขุมวิท 21 ซอย 1 นะคะ อยู่ที่หน้าร้านปิงหูฉลามนะคะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 10 โมงเช้านะคะ จ้ะ ฝากแวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีคอร์สเปิดสอนพี่ๆด้วยนะคะทางออนไลน์ด้วยค่ะอยู่ที่ไปที่ www เอามา ทีเชอร์บูนะคะ .com เซิร์ชว่าปอยสาย Coffee Shop นะคะก็จะเจอเลยนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะสำหรับ 9 คนแรกนะคะ ก็จะมีส่วนลด 3,500 บาท ขายของเพราะฉะนั้นนะครับ รีบไปสมัครกันก่อนนะครับ ที่ www นะฮะ teachable นะครับ แล้วก็teachable.com พลอยใส coffee นะครับ ลองไปดูนะครับ มันเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะ คุณพ่อคุณแม่อย่างที่บอกครับว่าปากท้องต้องรู้ของเราเนี่ย ค่ะ ไม่ว่าใครที่ทำอาชีพนะครับ ก็สนับสนุนด้วย แล้วก็พร้อมที่จะหยิบยื่นอาชีพให้ด้วยนะครับ สมัครกันไปเยอะกี่คนนะ 9 คน 9 คนแรกนะ มีส่วนลดได้ด้วยนะคุณ 3,500 รีบหน่อยนะคุณ สอนหมดเลย พร้อมเปิดร้านได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถเรียนตัวต่อตัวได้เลย เห็นไหมเนี่ยจากประสบการณ์นะครับประสบการณ์โดยตรงแล้วก็ประสบการณ์จริงนะครับ ที่เก็บเกี่ยวมาและตอนนี้พร้อมที่จะสอนอาชีพให้กับทุกคนแล้ว วันนี้ขอบคุณมากนะครับน้องพลอยสายขอบคุณมากค่ะ